ก็ประมาณ20ชุดอัพชายหมูเอาไว้เอาเลยจ้ะเพราะว่าน้ำซุปเราเข้มข้นก็ต้องใช้น้ำแป้งเพื่อซอฟความเข้มข้นลงจะได้สดได้เห็ดหอมเต้าหู้ไข่พะโล้แล้วก็หมูกรอบใส่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวเราไร้น้ำมันเลือดเต้าเหลาข้าวมันนะคะอย่างนิ่มๆบางเจ้าเขาใช้เป็นข้าวผสมข้าวใหม่หรือไม่ก็ข้าวพวกข้าวเฉาให้พวกนี้มันจะแข็งแต่มันจะถูกกว่าอันนี้เป็นไข่พะโล้ค่ะ